ในหน่วยที่2นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าความเที่ยงตรงของเครื่องมือวัดนะครับซึ่งในบทนี้เราตั้งใจมากนะครับว่าผู้เรียนจะสามารถหาค่าความเที่ยงตรงของเครื่องมือได้โดยในเนื้อหาในบทเรียนนี้จะแบ่งออกเป็น4เนื้อหาย่อยด้วยกันก็คือความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างความเที่ยงตรงตามเกณฑ์แล้วก็ความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อหาหลักเป็นแนวคิดหลักที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้คอนเซปต์แล้วก็ได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติไปได้ด้วยนะครับเวลาเราพูดถึงความเที่ยงตรงเนี่ยนะครับความเที่ยงตรงถือเป็นคุณลักษณะของเครื่องมือที่แสดงถึงความสามารถในการวัดสิ่งที่ต้องการวัดได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับแล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของเครื่องมือวัดว่าต้องการจะวัดอะไรนะครับคุณสมบัติของความเที่ยงตรงเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของการวัดและประเมินผลมากนะครับเพราะว่าเครื่องมือที่มีความเที่ยงตรงสูงก็จะทำให้การวัดมีความหมายถูกต้องแม่นยำไปด้วยความเที่ยงตรงนะครับหรือบางทีเราจะเรียกว่าความเที่ยงนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้คำไหนนะครับภาษาอังกฤษก็คือ validity นะครับใน4เรื่องของความเที่ยงตรงที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ยนะครับเรื่องแรกก็คือความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นความเที่ยงตรงแรกนะครับที่พวกเรามักจะนิยมทำก่อนเลยนะครับก็ต้องทำก่อนเรื่องอื่นๆนะครับวิธีนี้โดยส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีของโรวิเนลรีแล้วก็แฮมเบลตันนะครับซึ่งเราจะคุ้นเคยกับคำว่าการหาค่า IOC หรือดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อสอบกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะวัดนะครับอันนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแรกวิธีการหาค่า IOC เนี่ยนะครับก็คือการที่มีผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างน้อย3ท่าน3คนมาประเมินความสอดคล้องของข้อคำถามของเรากับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะวัดนะครับว่าข้อคำถามเหล่านี้นะครับวัดได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือเปล่านะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสูตรในการคำนวณหาค่า IOC ในบทเรียนนะครับซึ่งเวลาที่เราจะแปลความหมายของค่า IOC เนี่ยนะครับก็มีอยู่2ค่าหลักๆด้วยกันที่เราต้องรู้ก็คือว่าถ้าคำนวณออกมาแล้วได้ค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 นะครับก็แปลว่าข้อสอบหรือข้อคำถามที่เราต้องการจะวัดเนี่ยตรงตามเนื้อหาสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะวัดหรือต้องการจะประเมินนะครับแปลว่าข้อสอบข้อนี้หรือข้อสอบข้อคำถามเนี้ยนะครับเราก็จะเก็บไว้หรือเป็นเอาไว้ในการใช้ในการเก็บข้อมูลหรือเอาไว้ใช้เป็นข้อสอบที่ใช้ได้จริงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่คำนวณออกมาแล้วนะครับค่า IOC น้อยกว่า 0.5 แปลว่าข้อสอบหรือข้อคำถามเนี้ยไม่ได้ตรงกับเนื้อหาที่เราต้องการจะวัดไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้นะครับงั้นสิ่งที่ผู้ประเมินก็ต้องกลับมาพิจารณาว่าจะปรับปรุงข้อคำถามข้อนี้ไหมหรือจะตัดทิ้งไปเลยข้อนี้ไม่ต้องเอามาใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะแปลความหมายของค่า IOC นะครับซึ่งก็มีอยู่2ค่าด้วยกันเนื้อหาต่อมานะครับที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเที่ยงตรงเนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างนะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบความสอดคล้องของข้อคำถามกับพฤติกรรมที่เป็นเป้าหมายหลักที่เราต้องการจะวัดนะครับซึ่งผู้ประเมินเนี่ยก็ต้องเข้าใจตัวโครงสร้างพฤติกรรมที่เราต้องการจะวัดให้ชัดเจนซะก่อนนะครับเพราะเราจะได้มากำหนดตัวพฤติกรรมที่เราต้องการจะวัดได้โดยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับตัวโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับพุทธิพิสัยหรือจิตพิสัยนะครับทำได้หลากหลายวิธีที่เรานิยมทำกันมากๆนะครับก็คือเป็นการตรวจสอบตัวพฤติกรรมของข้อสอบนะครับกับตัวข้อสอบว่าสอดคล้องตรงกันหรือเปล่าหรืออีกแบบหนึ่งที่เรานิยมทำกันก็คือเป็นการตรวจสอบสัดส่วนของจำนวนข้อคำถามหรือข้อสอบของแต่ละพฤติกรรมกับตารางวิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชานะครับที่นิยมมากที่สุดก็คือการใช้ดุลยพินิจของผู้เชี่ยวชาญที่มีความรอบรู้เรื่องนั้นๆนะครับมาช่วยพิจารณาตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างความเที่ยงตรงต่อมานะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเที่ยงตรงตามเกณฑ์นะครับซึ่งความเที่ยงตรงตามเกณฑ์เนี่ยนะครับเป็นคุณภาพของเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นจากการที่เรานำผลจากการวัดเนี่ยนะครับไปหาความสัมพันธ์กับเกณฑ์ของเครื่องมืออื่นๆ
ที่น่าเชื่อถือแล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องที่เรากำลังทำด้วยนะครับเช่นเกณฑ์มาตรฐานของเครื่องมือต่างๆเกณฑ์ผลสำลิดในปัจจุบันนะครับหรือเกณฑ์ของผลการทำงานหลังจากที่จบการศึกษาไปแล้วโดยความเที่ยงตรงประเภทนี้นะครับเราจำแนกออกเป็น2ชนิดด้วยกันก็คือความเที่ยงตรงตามสภาพกับความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ความเที่ยงตรงตามสภาพนะครับก็เป็นการหาความเที่ยงตรงที่เอาผลจากการวัดเนี่ยที่สร้างขึ้นนะครับไปหาความสัมพันธ์กับเกณฑ์ในสภาพปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นคะแนนสอบการวัดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการว่ายน้ำนะครับไปหาความสัมพันธ์กับคะแนนสอบจากการปฏิบัติว่ายน้ำจริงๆถ้าผลปรากฏว่ามีความสัมพันธ์กันสูงระหว่างคะแนนจากการทำแบบทดสอบกับคะแนนจากการปฏิบัติจริงก็แปลว่าแบบทดสอบนี้นะครับมีความเที่ยงตรงตามสภาพสูงความหมายความว่าคนที่ทำข้อสอบได้คะแนนดีคะแนนสูงก็แปลว่าคุณก็ว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำได้ดีแต่คนที่ทำแบบทดสอบไม่ได้เลยหรือได้คะแนนน้อยก็แสดงว่าคุณจริงๆคุณก็ว่ายน้ำไม่ได้หรือว่ายน้ำในท่าที่ยังไม่ถูกต้องนะครับความเที่ยงตรงตามสภาพเนี่ยนะครับก็แบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันก็คือความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงกลุ่มกับความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงเกณฑ์นะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงกลุ่มเนี่ยก็เป็นการหาค่าความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบวัดผลสำฤทธิ์ทางการเรียนที่ใช้สอบผู้เรียนเพื่อประเมินผลรวมนะครับหรือเพื่อประเมินตัดสินนะครับก็ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ summative evaluation นะครับส่วนการหาค่าความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงเกณฑ์เนี่ยก็คือเป็นการหาความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบวัดผลสำฤทธิ์ทางการเรียนนะครับซึ่งเป็นการประเมินระหว่างเรียนเพื่อประเมินผลย่อยนะครับซึ่งเราก็เรียกว่า formative evaluation เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คอนเซปต์แนวคิดแล้วก็มาฝึกปฏิบัติในการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงตามสภาพกันในบทเรียนครับความเที่ยงตรงตามเกณฑ์อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือความเที่ยงตรงตามเกณฑ์เชิงพยากรณ์นะครับซึ่งเป็นความเที่ยงตรงที่เราเอาผลจากการวัดแบบทดสอบที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับไปคำนวณหาความสัมพันธ์กับเกณฑ์ในอนาคตนะครับเพื่อที่จะนำผลจากแบบทดสอบเนี่ยไปพยากรณ์หรือทำนายผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็การคำนวณความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์เนี่ยนะครับเราก็จะคำนวณตามชนิดของแบบทดสอบซึ่งก็มีทั้งแบบทดสอบอิงกลุ่มแล้วก็แบบทดสอบอิงเกณฑ์ความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงกลุ่มนะครับมันก็คือการหาค่าความเที่ยงตรงของแบบทดสอบอิงกลุ่มซึ่งเป็นการเอาคะแนนของการสอบเนี่ยนะครับไปหาความสัมพันธ์กับความสำเร็จของผู้เรียนนะครับเช่นเกรดเฉลี่ย GPA หรือเกณฑ์ผลการปฏิบัติงานเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะครับแบบทดสอบเนี้ยเราจะต้องเอามาทดสอบผู้เรียนก่อนที่จะจบการศึกษานะครับผมขอยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะต้องการจะตรวจสอบว่าแบบทดสอบเนี้ยนะครับสามารถพยากรณ์ได้หรือเปล่าเราก็จะใช้วิธีการประเมินหรือคัดเลือกให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับทำแบบทดสอบนี้แล้วเราก็จะเก็บคะแนนไว้เมื่อผู้เรียนจบการศึกษาไปแล้วได้เกรดเฉลี่ยแล้วหรือไปทำงานแล้วนะครับได้ผลการประเมินมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำผลจากการสอบที่เราเก็บไว้ครั้งแรกนะครับมาหาความสัมพันธ์กับเกรดเฉลี่ยหรือมาหาความสัมพันธ์กับผลการปฏิบัติงานถ้าพบว่ามีความสัมพันธ์กันสูงแสดงว่าแบบทดสอบหรือข้อสอบเนี้ยสามารถที่จะทำนายหรือพยากรณ์ได้ดีนะครับคนที่ทำแบบทดสอบได้คะแนนสูงแล้วมีผลสำลิดทางการเรียนสูงนั้นแปลว่าเครื่องมือเนี้ยนะครับสามารถทำนายหรือพยากรณ์ได้แสดงว่ามีความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์สูงครับในส่วนของความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นะครับแบบสุดท้ายก็คือความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงเกณฑ์ซึ่งการหาค่าความเที่ยงตรงของแบบทดสอบอิงเกณฑ์เนี่ยมีความหมายเช่นเดียวกับแบบทดสอบอิงกลุ่มครับต่างกันตรงที่วิธีการคำนวณของค่าความเที่ยงตรงซึ่งคำนวณในลักษณะการหาความสอดคล้องของความรอบรู้กับความไม่รอบรู้ของผลการสอบจากแบบทดสอบนะครับที่จะหาค่าความเที่ยงตรงกับสถานภาพในอนาคตเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้กันในบทเรียนต่อไปครับ